เหตุการณ์เรือล่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานำมาสู่ความสูญเสียครั้งสำคัญโดยมีผู้เสียชีวิต 28 คนนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้คุณฟาติมะเข็มมณีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และก็สามารถบันทึกภาพไว้ได้จะมาเล่าให้ฟังครับว่าสภาพภายในเรือวันนั้นเป็นยังไงก่อนนำมาสู่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมทได้พูดคุยกับคุณฟาติมะและเธอได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับกลับมาส่งคนของครูจามคนหมู่บ้านของพี่อะค่ะครับแล้วระหว่างที่เลยสะพานนี่มาแล้วสะพานวัดกษตาก็จะมาถึงตรงผ่านวัดชัยวัฒนารามก็มาถึงหน้าวัดสนามชัยค่ะช่วงนั้นน่ะมันจะมีเรือเหล็กเนี่ยเรือขนทรายอะพ่วงอยู่ประมาณ4 ลำหรือ3 ลำนะคะครับแล้วทีนี้เรือที่พี่นั่งเนี่ยเขาเหมือนเขาต้องการที่จะแซงเรือเหล็กแล้วทีนี้รู้สึกเหมือนเขาจะตีโค้งเข้าไปตรงตลิ่งนะเยอะมากครับแล้วช่วงกระแสน้ำมันแรงด้วยอาจจะทำให้คนขับเรือน่ะบังคับเรือไม่อยู่ครับแต่ระหว่างที่เราอยู่บนเรือน่ะเรารู้สึกได้ตอนที่วิทย์วัดกันน่ะคือเหมือนกับว่าเรือเขาเบรกเหมือนกำลังจะถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนก็เอาไม่อยู่แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงดังตึ๊บเสียงดังมากเลยแล้วเราก็ได้ยินเสียงวีดวาดจากข้างล่างว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคนข้างบนน่ะก็บอกว่าให้นั่งลงเขาบอกให้นั่งลงตอนแรกพอเสียงมันดังที่ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็มองซ้ายมองขวาว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแล้วพอเขาให้นั่งเราก็นั่งไม่ถึง1 นาทีเองแป๊บเดียวน้ำขึ้นมาถึงตรงเท้าเราแล้วเปียกตรงผ้าถุงเราหมดแล้วเราก็รู้ได้ทันทีเลยว่าชั้นล่างจมหมดแล้วเพราะว่าน้ำขึ้นข้างบนแล้วเราก็เลยบอกกับลูกว่าเก็บข้าวของเลยลูกน้ำขึ้นมาถึงชั้น2แล้วทีนี้เราก็ลูกชายก็เก็บโทรศัพท์ไปเพราะว่ามันโวยวายกันแบบไอ้นี่แล้วมันตื่นกันหมดแล้วเราก็จะช่วยลูกเก็บลูกชายบอกว่าไม่ต้องเขาก็ดึงแขนเราไปแล้วเขาก็บอกว่าให้เรานะไปก่อนเขาก็ผลักเราออกมาจากเรือแล้วเราก็ล่วงไปในน้ำระหว่างที่ล่วงไปในน้ำน่ะน้ำมันพัดเราไปเรารู้ได้เลยว่าน้ำมันแรงมากมันพัดเราไปอีก10 เมตรน่ะช่วงแป๊บเดียวเองมีผู้ชายคนนึงเขาวิ่งตามเรามาแล้วเราก็พยายามที่จะว่ายข้ามฝั่งเข้าฝั่งครับแล้วเขาก็จับมือพี่ไว้แล้วพอพี่ขึ้นฝั่งไปได้พี่วิ่งย้อนขึ้นไปตรงที่ลูกพี่อยู่บนเรือแล้วก็บอกกับลูกว่าให้กระโดดลงมาเลยไม่ต้องเก็บของแล้วก็ทีนี้ก็เห็นเขาว่าหยิบโทรศัพท์ใส่กระเป๋าว่าประมาณ3-4 เครื่องเขาหันหลังมาได้เขาก็ปีนราวของเรือน่ะกระโดดลงมาเขาก็ชูแขนหนึ่งเหมือนไม่ต้องการให้ของเปียกค่ะเราก็รู้ว่าเขาห่วงของแล้วเขาก็ส่งกระเป๋ามาให้เราเหวี่ยงขึ้นข้างบนเสร็จแล้วก็พยายามลากเขาขึ้นมาบนเขื่อนของหน้าวัดเนี่ยพอเขาขึ้นมาได้เสร็จใช่ไหมเราก็เดินย้อนกันขึ้นมาอีกเพราะช่วงที่เขากระโดดลงมาเนี่ยน้ำมันก็ไหลพาเขาย้อนกลับไปแล้วก็วิ่งขึ้นมาอีกเพราะหลานพี่ยังอยู่บนเรืออีก3 คนเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิง2 คนเรากลัวว่าเรือน่ะจะตีกลับไปตรงกลางแม่น้ำเลยค่ะเพราะมันเอียงแล้วเราก็เลยบอกให้หลานกระโดดมาเลยเรือจะเอียงไปทางโน้นแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเอียงไปนี่คือต้องออกไปกลางแม่น้ำแล้วเราก็เลยบอกกับหลานให้กระโดดเขาก็กระโดดกันมาทีละคนเราก็วิ่งไปจับเขาพอดีคนเล็กมันมีคนรอจับเขาอยู่ด้วยไงแล้วเขาเป็นคนที่กลัวพอเขากระโดดมาได้แล้วคนนั้นจับไม่ได้เราก็เลยแบบต้องช่วยกันสุดฤทธิ์เลยตอนนั้นพอครอบครัวพี่ปลอดภัยแล้วพี่ก็ขึ้นไปนั่งกันข้างบนลูกชายก็เลยบอกว่าให้อยู่กันตรงนี้นะเขาจะไปช่วยเขาร้องไห้ไงเราก็ถามเขาว่าร้องไห้ทำไมเขาบอกว่าคนที่อยู่ในเรือน่ะพี่น้องเราทั้งนั้นเลยก็ชั้นบนทั้งหมดคือรอดทั้งหมดเลยเด็กเล็กเด็กแดงคือรอดหมดเลยเพราะเราเต็มที่ไงชั้นบนคือไม่มีใครจมส่วนข้างล่างไม่ต้องบรรยายเลยคือจมหมดแล้วเราไม่รู้มั่งว่าใครรอดมั่งเห็นที่เขาลากกันเอาออกมาบางคนก็เอามาปั๊มหัวใจบางคนก็หมดอากาศหายใจแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครมั่งตอนนั้นมันโกลาหลหมดเลยค่ะเกิดเหตุบนเรือเนี่ยมีผู้โดยสารประมาณกี่ท่านครับผู้โดยสารนี่คือเบาแล้วนะคะเพราะว่าเขาไปลงที่ตะเกียบก็มีประมาณ150 คนตามข่าวประมาณ150 คนประมาณ100 กว่าเนี่ยแหละค่ะ
แต่ตอนขาไปเนี่ยคือดูเท่าที่เราเห็นเนี่ยคือ เยอะมากน่าจะถึง200เพราะว่าทางเดินนี่แทบจะไม่มีเลย เราก็เอะใจเหมือนกันแล้วเราก็คิดไว้แล้วด้วยว่า ปีนี้คนจะต้องเยอะแน่ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดตรงกับวันอาทิตย์ แล้วไอ้เนี่ย ดูจากตอนขึ้นเรือน่ะบนเรือน่ะ ทางเดินไม่มีจริงๆมันเต็มมากเต็มจนแน่นเลยอะ